กัสสปะมันทิยชาดกรู้ตัวว่าผิดแล้วสารภาพผิดพระไตรปิฎกอรรถกถากัสสปะมันทิยชาดกพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันวิหารทรงปรารภภิกษุแก่รูปหนึ่งตัดพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าอภิกัสสปะมันทิยะดังนี้ได้ยินว่าในนครสาวัตถีมีกุลบุตรผู้หนึ่งเห็นโทษในกามทั้งหลายจึงบวชในสำนักของพระศาสดาขวนขวายในพระกรรมฐานไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหันต์จำเพียรการนานมามารดาของภิกษุนั้นได้กระทำการละกิริยาตายเมื่อมารดาล่วงลับไปแล้วภิกษุนั้นจึงให้บิดาและน้องชายบวชแล้วอยู่ในพระเชตวันวิหารในวสุวนายิสมัยใกล้วันเข้าพรรษาได้ฟังว่าปัจจัยคือจีวรหาได้ง่ายจึงไปยังอาวาสประจำหมู่บ้านแห่งหนึ่งทั้งสามลูกจำพรรษาอยู่ในอาวาสประจำหมู่บ้านนั้นออกพรรษาแล้วกลับมายังพระเชตวันวิหารตามเดิมภิกษุหนุ่มจึงสั่งสามเณรน้องชายณใกล้พระเชตวันว่าสามเณรเธอจงให้พระเถระแก่พาแล้วค่อยนำมาเราจะล่วงหน้าไปจัดแจงบริเวณก่อนแล้วก็เข้าไปยังพระเชตวันพระเถระแก่ค่อยๆเดินมาสามเณรทำราวกับว่าเอาศีรษะลุกลานอยู่บ่อยๆนำท่านไปโดยพละการว่าท่านผู้เจริญจงเดินไปก่อนเถิดพระเถระกล่าวว่าเธอนำฉันมาเป็นแน่จึงหวนกลับไปใหม่แล้วเดินมาตั้งแต่ปลายทางเมื่อพระเถระกับสามเณรทำการทะเลาะกันอยู่อย่างนี้นั่นแหละพระอาทิตย์ก็อัสดงโคตความมืดมนนนทการก็เกิดขึ้นฝ่ายภิกษุหนุ่มนอกนี้ก็กวาดบริเวณตั้งน้ำไว้เมื่อไม่เห็นการมาของพระเถระกับสามเณรเหล่านั้นจึงถือคบเพลิงไปคอยลาบได้เห็นพระเถระและสามเณรกำลังมาอยู่จึงถามว่าทำไมชักช้าอยู่พระเถระแก่จึงบอกเหตุนั้นภิกษุหนุ่มนั้นจึงให้พระเถระและสามเณรนั้นพาแล้วค่อยๆพามาวันนั้นไม่ได้โอกาสการอุปถากพระพุทธเจ้าครั้นในวันที่สองภิกษุหนุ่มนั้นมายังที่อุปถากของพระพุทธเจ้าถวายบังคมแล้วนั่งพระศาสดาจึงตรัสถามว่าเธอมาเมื่อไหร่ภิกษุหนุ่มนั้นกราบทูลว่ามาเมื่อวานพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสว่าเธอมาเมื่อวานแต่มาพุทธอุปถากในวันนี้ภิกษุหนุ่มนั้นกราบทูลว่าพระเจ้าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแล้วกราบทูลเหตุนั้นพระศาสดาทรงติเตียนพระแก่แล้วตรัสว่าภิกษุแก่รูปนี้กระทำกรรมเห็นปานนี้ในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้แม้ในการก่อนก็ได้กระทำแล้วแต่บัดนี้พระแก่นั้นทำให้เธอลำบากแต่ในการก่อนได้กระทำบัณฑิตให้ลำบากอันภิกษุนั้นทูลอ้อนวอนแล้วจึงทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตการเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในนครปารณสีพระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ในนิคมกาสีเมื่อพระโพธิสัตว์นั้นเจริญวัยแล้วมารดาได้กระทำการละกิริยาตายพระโพธิสัตว์นั้นกระทำชาปนกิจสรีลาของมารดาแล้วพอล่วงไปได้ครึ่งเดือน
ได้ให้ทรัพย์ที่มีอยู่ในเรือนให้เป็นทาน แล้วพาบิดากับน้องชายไปถือเอาผ้าเปลือกไม้ที่เทวดาให้แล้วบวชเป็นฤาษีอยู่ในหิมวันตประเทศยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยเง่ามันและปลาผลไม้โดยการเที่ยวแสวงหาอยู่ในไพศาลอันน่าลื่นลมก็ในหิมวันตประเทศในฤดูฝนเมื่อฝนตกไม่ขาดเม็ดไม่อาจขุดเง่ามันและปลาผลไม้และใบไม้ก็ร่วงหล่นโดยมากดาบททั้งหลายพากันลงจากหิมวันตประเทศไปอยู่ในถิ่นมนุษย์แม้ในการนั้นพระโพธิสัตว์ก็พาบิดาและน้องชายไปอยู่ในถิ่นมนุษย์เมื่อหิมวันตประเทศผลิดอกออกผลอีกจึงพาบิดาและน้องชายทั้งสองนั้นมายังอาสมบทของตนในหิมวันตประเทศณที่ไม่ไกลอาสมเมื่อพระอาทิตย์อัสดงคตแล้วจึงกล่าวว่าท่านทั้งหลายค่อยๆมาเถิดข้าพระเจ้าจะล่วงหน้าไปจัดแจงอาสมบทก่อนแล้วก็ละดาบททั้งสองนั้นไปดาบทน้อยค่อยๆไปกับบิดาลาวกับเจ้าศีรษะลุนท่านที่แถวสะเอวเร่งพาท่านไปโดยพูดว่าเดินเข้าเดินเข้าดาบทแก่กล่าวว่าเจ้าพาเรามาตามความชอบใจของตนจึงหวนกลับไปแล้วเดินตั้งแต่ปลายมาใหม่เมื่อดาบทพ่อลูกเหล่านั้นทำการทะเลาะกันและกันอยู่อย่างนั้นนั่นแหละเวลาได้มืดลงพระโพธิสัตว์ปัดกวาดบรรณศาลาตั้งน้ำใช้และฉันแล้วถือข้าวเพลิงเดินสวนทางมาเห็นดาบทพ่อลูกนั้นจึงกล่าวว่าท่านทั้งหลายมัวทำอะไรกันอยู่ตลอดเวลามีประมาณเท่านี้ดาบทน้องจึงบอกเหตุที่บิดาทำพระโพธิสัตว์นำดาบทแม้ทั้งสองนั้นช้าๆให้เก็บงำบริขารให้บิดาอาบน้ำทำการล้างเท้าทาเท้าและนวดหลังตั้งกระเบื้องฐานไฟแล้วเข้าไปนั่งใกล้บิดาผู้ระงับความอิดโรยแล้วจึงกล่าวว่าข้าแต่บิดาธรรมดาเด็กหนุ่มทั้งหลายเช่นกับภาชนะดินย่อมแตกได้โดยครู่เดียวเท่านั้นตั้งแต่เวลาที่แตกแล้วครั้งเดียวย่อมไม่อาจต่อกันได้อีกเด็กหนุ่มทั้งหลายนั้นด่าอยู่ก็ดีบริพาทอยู่ก็ดีผู้ใหญ่ควรจะอดทนเมื่อจะโอวาทบิดาจึงกล่าวว่าข้าแต่ท่านกัสสปะเด็กหนุ่มจะด่าแช่งหรือจะตีก็ตามด้วยความเป็นเด็กหนุ่มบัณฑิตผู้มีปัญญาย่อมอดทนความผิดที่พวกเด็กทำแล้วทั้งหมดนั้นได้ถ้าแม้สัตบุรุษทั้งหลายวิวาทกันก็กลับเชื่อมกันได้สนิทโดยเร็วส่วนคนพาลทั้งหลายย่อมแตกกันเหมือนภาชนะดินเขาย่อมไม่ถึงความสงบเวรกันได้เลยผู้ใดรู้โทษที่ตนล่วงเกินแล้วและรู้การแสดงโทษคนทั้งสองนั้นย่อมพร้อมเพรียงกันยิ่งขึ้นความสนิทสนมของเขาย่อมไม่เสื่อมคลายผู้ใดเมื่อคนเหล่าอื่นล่วงเกินแล้วตนเองสามารถเชื่อมให้สนิทสนมได้ผู้นั้นแหละชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐยิ่งเป็นผู้นำภาระไปเป็นผู้ทรงทุละไว้พระโพธิสัตว์เรียกบิดาโดยชื่อว่ากัสสปะในการนั้นพระโพธิสัตว์ได้ให้โอวาทแก่ดาบทบิดาอย่างนี้จำเดิมแต่นั้น
ดาบทผู้บิดาแม้นั้นก็ได้เป็นผู้ฝึกทรมานตนได้ดีแล้วพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วจึงทรงประชุมชาดกว่าดาบทผู้บิดาในครั้งนั้นได้เป็นพระเถระแก่ในบัดนี้ดาบทน้อยในครั้งนั้นได้เป็นสามเณรในบัดนี้ส่วนพระโพธิสัตว์ผู้ให้โอวาทแก่ดาบทผู้บิดาในครั้งนั้นได้มาเป็นเราตถาคตชนนี้แล